สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะเนี่ยจะพามาทำเมนูหอยลายผัดน้ำพริกเผาค่ะเป็นเมนูไทยๆแบบบ้านๆนะคะทำได้ง่ายๆด้วยส่วนผสมและวิธีการทำมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะส่วนผสมของเมนูหอยลายผัดน้ำพริกเผานะคะก็จะมีหอยลายค่ะเอามาล้างน้ำให้สะอาดนะคะใบโหระพาค่ะน้ำพริกเผาพริกขี้หนูสับกระเทียมสับน้ำมันหอยซอสปรุงรสน้ำปลาน้ำตาลทรายค่ะส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มทำเมนูหอยลายผัดน้ำพริกเผากันเลยค่ะเริ่มจากตั้งกระทะนะคะรอให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะแล้วเราก็จะผัดกระเทียมนะคะให้หอมก่อนพอกระเทียมเริ่มหอมนะคะก็ใส่พริกขี้หนูซอยลงไปค่ะแล้วก็เป็นพริกเผานะคะก็ผัดให้เขาเข้ากันค่ะผัดให้น้ำพริกเผาละลายนะคะพอน้ำพริกเผาเริ่มละลายเราก็มาปรุงรสกันค่ะเป็นน้ำมันหอยนะคะซอสปรุงรสค่ะน้ำปลานะคะแล้วก็น้ำตาลค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะพอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็ใส่หอยลายลงไปเลยค่ะนี่เราเอาไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะเพราะว่าด้านในเนี่ยมันจะมีโคลนอยู่ถ้าเกิดล้างไม่สะอาดมันก็จะมีโคลนกึบๆทานไม่อร่อยอะค่ะคลุกเคล้าให้เขาเข้ากันพอตัวพริกเผาเนี่ยมันเคลือบหอยจนหมดแล้วนะคะก็ใส่ใบโหระพาลงไปค่ะเพื่อให้หอมมากขึ้นแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูหอยลายผัดน้ำพริกเผานะคะซึ่งเป็นอีกเมนูนึงที่ทำได้ง่ายมากๆเลยค่ะสำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะสามารถติดตามชมได้ทาง foodtower.tv ค่ะสำหรับวันนี้นันไปก่อนสวัสดีค่ะ